สวัสดีครับวันนี้ร้านเมดพาร์ทเราจะมาขอรีวิวเจ้าชิ้นนี้เหล็กรัดบังลม Yamaha y80 ใช้ได้กับหลายรุ่นนะครับผม v50 y50 v75 y80 y80m y80 super ใช้ได้หมดงานเป็นงานใหม่นะครับผมชุบมาเรียบร้อยแล้วความเงานี่เยี่ยมเลยครับผมไม่ต้องไปชุบซ้ำอีกวัสดุแข็งแรงครับเป็นเหล็กหนาอยู่ใช้ได้พอควรเลยสำหรับชิ้นส่วนนี้ก็ไม่ได้รับน้ำหนักอะไรด้วยความแข็งแรงความหนาของเหล็กขนาดเนี้ยก็คือคงทนแน่นอนอย่างการใช้งานเดี๋ยวผมจะขึ้นเป็นรูปตอนถ่ายคลิปให้ดูนะครับผมเพราะหลายๆคนอาจจะสงสัยว่ามันติดตั้งตรงไหนติดตั้งยังไงส่วนมากรถเก่าๆมักจะไม่ค่อยมีตัวนี้ติดมากับรถเท่าที่ผมเจอก็คือน้อยคันที่มันมีติดมากับรถต้องมาหาซื้อใส่ใหม่ผมบอกทิปนิดนึงอย่างสำหรับคนที่ถนอมรถนะครับลองสังเกตบริเวณแถวๆเนี้ยขอบมันนะครับผมมันจะมีความคมค่อนข้างจะคมแต่ไม่ได้คมถึงกับบาดนิ้วนะครับผมทีนี้เวลาเราไปใส่เนี่ยบริเวณช่วงหน้าด้านเนี้ยครับมันจะรัดกับบังลมส่วนด้านหลังบริเวณแถบเนี้ยมันจะไปรัดกับตัวโครงรถซึ่งหลายๆคนที่ทำสีรถมาใหม่เนี่ยเวลาเราใส่ตัวนี้เข้าไปเนี่ยมันก็อาจจะทำให้มันไปกดสีหรือกดบังลมเป็นรอยได้ผมก็ฝากทิปเล็กๆก็คือแปะพวกเทปโฟมหรือเทปกาวหรืออะไรก็ได้ครับที่มันมีความหนากันมันไว้สักนิดนึงเผื่อเวลาเราใส่ไปเนี่ยมันจะได้ไม่กดจนเป็นรอยเวลาถอดก็ได้ไม่เป็นรอยเป็นเส้นตามโค้งรถกับตามบังลมอาจจะพาให้เสียอารมณ์ได้รถเป็นรอยการใส่ก็ใส่ครอบบังลมไปเลยไม่ต้องขันถึงขนาดแน่นมากนะครับเพราะว่าถ้ามันแน่นมากมันก็จะไปกดเป็นรอยได้หรือวิธีแก้ถ้าเกิดใครมีเครื่องเจียร์เครื่องแต่งก็เอาไปลบมุมบริเวณนี้ก็ดีนะครับผมเพื่อป้องกันการเป็นรอยขอบคุณครับสำหรับการรับชมรีวิวเหล็กรัดบังลมชิ้นนี้สนใจอะไรหรือสอบถามข้อมูลก็เข้า Facebook ที่ผมขึ้นไว้ได้เลยหรือเบอร์โทรติดต่อที่ผมขึ้นไว้ได้เลยขอบคุณครับ